ทีนี้มาดูเหตุการณ์คุณพระช่วยแต่คุณพระช่วยไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์กู้ภัยเนี่ยเขาสังกัดเดียวกันแต่เขาอยู่คนละจุดกู้ภัยส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่วัดบึงทองหลางประจำจุดนี้ส่วนอีกกู้ภัยหนึ่งเนี่ยนะคะเขาอยู่ที่ใต้ทางด่วนปรากฏว่าเขามีการมาทวงกันทวงไฟไซเรนที่ติดรถอะค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะตะลุมบอลกันแบบนี้นะพระเข้ามาช่วยที่ฉันบอกว่าคุณพระช่วยเนี่ยเห็นไหมลูกศรสีแดงอ่ะคุณพระมาช่วยแต่คุณพระก็ช่วยไม่ได้เพราะคุณพระก็เจ็บเหมือนกันนะคะเนี่ยต้องช่วยคุณพระละมั้งใช่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างมูลนิธิกู้ภัยสังกัดหนึ่งเขากำลังสแตนบายอยู่เลยนะจุดบริการประจำจุดของเขาก็คือวัดบึงทองหลางเขตลาดพร้าวกรุงเทพจู่ๆก็มีกู้ภัยสังกัดเดียวกันแต่ประจำคนละที่ขับรถกระบะขับรถตู้ที่มีตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิเข้ามา2 คันหลังจากนั้นคนในรถค่ะลงมาเจรจาตกลงอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายคาดว่าทั้ง2 กลุ่มน่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะคนที่เจ็บหนักสุดเนี่ยชื่อว่านายเพียวเป็นกู้ภัยประจำจุดวัดบึงทองหลางคือศีรษะแตกเลือดออกในตาบวมปูดบวมจากการถูกทำร้ายด้วยท่อนเหล็กท่อนไม้แล้วก็เก้าอี้พลาสติกของวัดทีนี้จากการสอบถามคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือชื่อว่านายไอซ์นายไอซ์เนี่ยนะเป็นกู้ภัยสังกัดเดียวกันกับคนเจ็บครับแต่ปัจจุบันนายไอซ์นั้นได้ย้ายไปประจำจุดที่บริเวณใต้ทางด่วนบริเวณถนนลาดพร้าวก่อนหน้านี้เนี่ยนายไอซ์เนี่ยเขายืมไฟไซเรนติดรถกู้ภัยไปราคาของไฟเนี่ย80,000นะซึ่งเป็นของนายเพียวแต่พอถึงกำหนดไม่ยอมคืนกับบ่ายเบี่ยงก็เลยโมโหขึ้นมากระทั่งวันที่เกิดเหตุในไอซ์มาถึงจุดวัดบึงทองหลางเพื่อไปเจรจากับนายเพียวขอคืนเธอแต่ว่าทางด้านของนายเพียวกลับพาเพื่อนมาอีก2 คันรถหรือประมาณ10 คนพอมาถึงกลุ่มของนายไอซ์ก็ลงมากระชากเสื้อของนายเพียวแล้วก็รุมทำร้ายเลยระหว่างนั้นก็มีพระรูปนี้เข้าไปช่วยห้ามแต่กลุ่มคู่อริก็ไม่หยุดแล้วครับแล้วก็พูดจาบอกกับพระว่าเรื่องนี้พระไม่เกี่ยวนะมีรถตามเข้ามาเต็มแล้วก็เลยตามมาเต็มมากเลยแล้วก็มาปิดถนนปิดทางเข้าออกของวัดบึงทองหลางไว้ครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าใครที่เป็นพวกไอ้เพียวเล่นแม่งให้หมดเลยซึ่งก็คือเพียวก็คือเพื่อนผมที่บาดเจ็บอยู่นะครับทำร้ายผมเนาะแล้วก็จะลักพาตัวผมไปทำร้ายต่อที่อื่นโดยการบังคับให้ผมเนี่ยถอดชุดมูลนิธิออกเหลือแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับแล้วก็จะเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆครับมาทุบผมเพื่อที่จะลากผมขึ้นรถตู้ไปแต่พอดีว่าทางหลวงพี่มาพอดีหลวงพี่ท่านนั้นชื่อหลวงพี่หลอผมก็เข้าไปกอดท่านก็ไม่ไหวเหมือนกันผมก็ได้แต่บอกว่าหลวงพี่ช่วยผมด้วยหลวงพี่ช่วยผมด้วยอย่าให้เขาเอาผมไปทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นแล้วค่ะท่านนี้คุณผู้ชมเสื้อสีดำเนี่ยนะชื่อว่าคุณสราวุฒิสิริจันทร์เขาบอกว่าเดิมทีเดียวนะจุดที่ทำการของกู้ภัยที่อยู่ในวัดบึงทองหลางจุดนี้มันอยู่ที่ประตูทางออกของวัดเดิมทีเดียวในยุคคสชเนี่ยทหารประจำจุดนี้แต่หลังจากที่คสชหมดไปทหารก็กลับกรมกองค่ะก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นที่ทำการของกู้ภัยแต่เมื่อเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะกันทำให้ทรัพย์สินของวัดเนี่ยเสียหายพระก็ได้รับบาดเจ็บหลังจากนี้จะไม่ให้กู้ภัยเข้ามาตั้งจุดบริการในวัดอีกต่อไปส่วนกู้ภัยที่บาดเจ็บนะคะตอนนี้ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคู่อริเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สน.ลาดพร้าวตอนนี้ก็เดี๋ยวรอตำรวจเรียกตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนที่สำนักงานมูลนิธิทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิตอนนี้ได้มีการเรียกตัวนายเพียวและกลุ่มที่ประจำจุดวัดบึงทองหลางไปสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นแล้วส่วนกลุ่มนายไอซ์ฝั่งคู่กรณีได้อ้างกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกว่าถูกกลุ่มนายเพียวหาเรื่องก่อนก็เลยป้องกันตัวค่ะ